พี่เคช่วยย่างให้หน่อยนะได้เวลากินข้าวแล้วเนี่ยคุณห้ายำตะไคร้คุณหน้าโอ้โยนพริกเผ็ดหน่อยกรอบเนี่ย ตะไคร้กรอบมากตะไคร้อ่อนชอบกินบ้างเนี่ย เป็นน้อยอย่างนี้เลยเหรอ ใช่อร่อยหอมด้วยบอกอย่างนี้อร่อยไหมอร่อยชิมสิอร่อยออกหวานหวานหอมหอมหอมไอตัวมะกรูดใช่ใช่ตะไคร้ก็หอมหมูย่างสมุนไพรอร่อยในดารามีขายอ่ะในตลาดอ่ะก็ขายเท่าไหร่ไม้ละ50หรือมากกว่าไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นอร่อยนะกินกับพีน่าจะเข้าพังอย่างนี้
อืมอืมจริง